วัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลไทม์วันนี้นะคะนุ่นจะมาร้องเพลงให้ฟังต้องก็คือแบบไม่รู้จะร้องให้ใครฟังก็ร้องให้เพื่อนๆฟังแล้วให้เพื่อนๆติชมเอาละกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนุ่นจะต้องไปร้องให้คุณครูฟังก็อยากให้แบบมีดนตรีนิดนึงอะได้ปะโอเคดนตรีนิดนึงแล้วกันแบบแต่มันไม่มีคาราโอเกะเพลงเนี้ยแต่นุ่นชอบที่ทุกคืนเป็นเช่นนี้ต้องมานอนกายหน้าผาเกิดจากอะไรนะหรือรู้ดีอยู่แก่ใจทั้งที่จบไปนานแล้วเลิกไปนานแล้วยังไม่ห้ามใจยังคิดถึงเธอคิดให้ปวดใจไม่มีใครเธอให้ใจสลายทุกอย่างเกิดเพราะฉันเองไม่มีใครข่มเหงให้เจ็บให้เป็นอย่างนี้เพราะฉันมันโง่เองที่ยังรักเธอโง่เองที่ยังฝังใจไม่เคยทำใจจำอะไรที่ควรจะลืมเพราะฉันลืมอยากเองจะไปโทษใครอยากเองที่จะรักใครเลยต้องเดียวดายหลับตาไม่ลงอย่างนี้เพราะเป็นคนแบบนี้นิสัยไม่ดีแบบนี้ถึงรักใครไม่ได้เลยโอเคค่ะแค่นี้เอาแบบขาวดำมืดมนน่ากลัวอะไรเงี้ยเศร้าหมองอะไรเงี้ยป่ะไปละบ๊ายบาย